ดีเพื่อนชาว YouTube ครับผมจอร์จมักจกชาแนลครับมาดูไอ้หลงคันนี้เป็นอะไรฮะแยงฮะโอ้คุณนะฝนตกแล้วพี่น้องเลยติดลมนะฝนจะตกแล้วครับผมวันนี้ฝนตกแล้วพี่น้องเลยฝนตกแล้วก็ติดลมครับวันนี้ฝนตกแล้วครับผม